เรื่องอุบาสก5 คน ไฟเสมอด้วยราคะไม่มีละไตรปิฎกอรรถกถากุตตกนิกายคาถาธรรมบทมลวรรคที่18พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภอุบาสก5 คนตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่านาทีลาคสโมอาคิเป็นต้นได้ยินว่าอุบาสกเหล่านั้นใกล้จะฟังธรรมไปสู่วิหารถวายบังคมพระศาสดาแล้วนั่งณส่วนสุดข้างหนึ่งก็ความดำริว่าผู้นี้เป็นกษัตริย์ผู้นี้เป็นพราหมณ์ผู้นี้เป็นคนมั่งมีผู้นี้เป็นคนยากจนเราจะแสดงธรรมให้ยิ่งยวดแก่ผู้นี้จักไม่แสดงธรรมให้ยิ่งยวดแก่ผู้นี้ย่อมไม่เกิดขึ้นแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลายพระศาสดาเมื่อจะทรงแสดงธรรมปรารถนาบุคคลใดบุคคลหนึ่งย่อมทรงทำความเคารพไว้เป็นเบื้องหน้าแล้วจึงแสดงประหนึ่งเทพเจ้าผู้มีฤทธิ์บันดาลให้น้ำในอากาศหลั่งไหลลงอยู่ฉะนั้นก็บรรดาอุบาสกเหล่านั้นผู้นั่งแล้วในสำนักของพระตถาคตผู้ทรงแสดงธรรมอยู่อย่างนั้นอุบาสกคนหนึ่งนั่งหลับแล้วเทียวคนหนึ่งนั่งเขียนเป็นดินด้วยนิ้วมือคนหนึ่งนั่งเขย่าต้นไม้คนหนึ่งนั่งแหงนหน้ามองดูอากาศแต่คนหนึ่งได้ฟังธรรมโดยเคารพพระอานนท์เถระถวายงานพัดพระศาสดาอยู่แลดูอาการของอุบาสกเหล่านั้นกราบทูลพระศาสดาว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์ทรงบรรลือลั่นดุจมหาเมฆคำลนทรงแสดงธรรมแก่อุบาสกเหล่านี้แต่อุบาสกเหล่านั้นเมื่อพระองค์ตรัสธรรมอยู่นั่งทำกรรมนี้แหละนี้พระศาสดาตรัสว่าอานนท์เธอไม่รู้จักอุบาสกเหล่านั้นหรือพระอานนท์กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ไม่รู้จักพระเจ้าข้าพระศาสดาตรัสว่าก็บรรดาอุบาสกเหล่านั้นอุบาสกผู้นั่งหลับแล้วนั้นเกิดในกำเนิดแห่งงูสิ้น500 ชาติผ้าศีรษะไว้บนขนดทั้งหลายหลับแล้วแม้ในบัดนี้ความอิ่มในการหลับของเขาย่อมไม่มีเสียงของเราย่อมไม่เข้าไปสู่หูของเขาพระอานนท์กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์ตรัสโดยลำดับหรือตัดเป็นตอนพระศาสดาตรัสว่าอานนท์แท้จริงแม้พระสัพพัญญุตญาณก็ไม่อาจทรงกำหนดซึ่งความอุบัติของอุบาสกนั้นผู้ตกอยู่ในระหว่างอย่างนี้คือความเป็นมนุษย์ตามกาลความเป็นเทพตามกาลความเป็นนาคตามกาลแต่อุบาสกนั้นเกิดแล้วในกำเนิดนาคสิ้น500 ชาติโดยลำดับแม้หลับอยู่ก็ไม่อิ่มในการหลับเลยฝ่ายบุรุษผู้นั่งเขียนแผ่นดินด้วยนิ้วมือเกิดในกำเนิดไส้เดือนสิ้น500 ชาติโดยลำดับขุดแผ่นดินแล้วถึงบัดนี้ก็เขียนแผ่นดินอยู่ด้วยอำนาจความประพฤติที่ตนได้เคยประพฤติแล้วในการก่อนย่อมไม่ฟังเสียงของเราแม้พราหมณ์ผู้แหงนหน้ามองอากาศอยู่นั้นก็เกิดเป็นหมอผู้บอกเลิกทั้งสิ้น500 ชาติโดยลำดับถึงบัดนี้
แม้ในวันนี้ก็ยังเห็นหน้าดูอากาศอยู่ด้วยสามารถแห่งความประพฤติที่ตนได้เคยประพฤติมาแล้วในการก่อนนั่นเทียวเสียงของเราย่อมไม่เข้าหูของเขาส่วนพราหมณ์ผู้ฟังธรรมโดยความเคารพนั้นเกิดเป็นพราหมณ์ผู้ท่องมนต์ถึงฝั่งแห่งเวทสามสิ้น500 ชาติโดยลำดับถึงบัดนี้ก็ย่อมฟังธรรมโดยเคารพเป็นดังเทียบเคียงมนต์อยู่พระอานนท์ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระธรรมเทศนาของพระองค์ย่อมแทรกอวัยวะทั้งหลายมีผิวเป็นต้นไปจดเยื่อกระดูกตั้งอยู่เพราะเหตุไรอุบาสกเหล่านั้นแม้เมื่อพระองค์แสดงธรรมอยู่จึงไม่ฟังธรรมโดยเคารพพระศาสดาตรัสว่าอานนท์เธอเห็นจะทำความสำคัญว่าธรรมของเราอันบุคคลพึงฟังได้โดยง่ายกระมังพระอานนท์ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ธรรมของพระองค์อันบุคคลพึงฟังได้โดยยากหรือพระศาสดาตรัสว่าถูกแล้วอานนท์พระอานนท์ทูลถามว่าเพราะเหตุไรพระเจ้าข้าพระศาสดาตรัสว่าอานนท์บทว่าพุทโธก็ดีธัมโมก็ดีสังโฆก็ดีอันสัตว์เหล่านี้ไม่เคยสดับแล้วในแสนกับแม้เป็นอเนกเพราะฉะนั้นสัตว์เหล่านี้จึงไม่สามารถฟังธรรมนี้ได้แต่ในสังสารที่มีที่สุดอันไกลๆตามรู้ไม่ได้สัตว์เหล่านี้ฟังดิลฉานคาถามีอย่างต่างๆนั่นแลมาแล้วเพราะฉะนั้นสัตว์เหล่านี้จึงเที่ยวกับร้องฟ้อนรำอยู่ในที่ทั้งหลายมีโรงดื่มสุราและสนามเป็นที่เล่นเป็นต้นจึงไม่สามารถจะฟังธรรมได้พระอานนท์ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอุบาสกทั้งหลายนั่นอาศัยอะไรจึงไม่สามารถลำดับนั้นพระศาสดาตรัสแก่พระอานนท์ว่าอานนท์อุบาสกเหล่านั้นอาศัยราคะอาศัยโทสะอาศัยโมหะอาศัยตัณหาจึงไม่สามารถชื่อว่าไฟเช่นกับด้วยไฟคือราคะไม่มีไฟใดไม่แสดงซึ่งแม้เท่าย่อมไม่สัตว์ทั้งหลายแท้จริงแม้ไฟซึ่งยังกับให้ปีหน้าที่อาศัยความปรากฏแห่งอาทิตย์7 ดวงบังเกิดขึ้นย่อมไม่โลภไม่ให้วัตถุไลๆเหลืออยู่เลยก็จริงถึงกระนั้นไฟนั้นย่อมไม่ในบางคราวเท่านั้นชื่อว่าการที่ไฟราคะจะไม่ไหม้ย่อมไม่มีเพราะฉะนั้นชื่อว่าไฟเสมอด้วยราคะก็ดีชื่อว่าผู้จับเสมอด้วยโทสะก็ดีชื่อว่าคายเสมอด้วยโมหะก็ดีชื่อว่าแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาก็ดีไม่มีในการจบเทศนาอุบาสกผู้ฟังธรรมอยู่โดยเคารพนั้นตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลแล้วพระธรรมเทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่ชนผู้ประชุมกันแล้วดังนี้แล